วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับสวัสดีรอบบ่ายครับวันนี้มาอยู่ที่ทีมงานชัยนิยมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับมาดูการทำงานของ Cat E120B ของทีมงานชัยนิยมครับตักดินใส่มิตซูครับตัวนี้เป็นตาเพชรครับเครื่อง195ครับคันนี้ยาง900ครับโอ้ดูระบบดีทำงานไวครับคันนี้โอ้เร็วมากครับแต่ก็จะมีอาการโหลดนิดนึงครับน่าจะเป็นที่ปั๊มโซล่าไม่ดีหรือไม่ก็เครื่องอาจจะอ่อนแล้วครับเครื่องอ่อนกำลังแล้วเพราะว่าเห็นเสียแกบอกว่าเริ่มกินน้ำมันเครื่องวันละลิตรแล้วครับกุ้งกี4 ฟันครับแต่ว่าเป็นฟันเป็นเหงือก200ครับเป็นเหงือกใหญ่กุ้งกีก็จะเล็กกว่าสดใสนิดนึงครับแต่คนขับนี่ตักฝีมืออยู่ครับลอกหน้านาครับลอกหน้าดินก็จะทำให้เป็นงานใหญ่ๆงานเดียวเลยครับงานนี้ครับวิ่งกัน4 คันครับมาดูคันนี้ครับคันนี้เป็น185ครับ HO 7C ครับคนขับเขาบอกว่าเครื่อง185นะครับโอ้ไงกุ๊บน่าจะเป็นปั๊มเดิมเครื่องเดิมครับคันนี้ครับควันค่อนข้างเยอะครับ
แล้วครับออกตัวครับใช้ดีใช้ทนเหมือนกันครับรุ่นนี้มาดูฟูโซ่ครับตาเพชรครับหัวแคปครับคันนี้เครื่องนี้เป็น 6D16 ครับคนขับเขาบอกว่า195ครับ